ที่ยวสิงคโปร์ครั้งแรกกับการเดินเตร็ดเตร่ทะเลเพไทยทั่วเมืองไปตามจุดสำคัญของแลนด์มาร์คต่างๆในเมืองที่ถือได้ว่ามีความเจริญประเทศหนึ่งของโลกมีแต่ตึกเต็มไปหมดเลยสวยมากเลยแสดงไฟแล้วนะคะกับทัศนียภาพที่มองไปทางไหนก็มีแต่ต้นไม้และต้นไม้แทรกตัวไปตามตึกสูงถนนหนทางหรือแม้แต่ภายในตัวอาคารยังสามารถปลูกและจัดวางสิ่งมีชีวิตสีเขียวน้อยใหญ่เหล่านี้ลงไปได้อย่างลงตัวสมกับเป็นหนึ่งในเมืองที่ได้ชื่อว่า Green City หรือเมืองสีเขียวเดินเข้ามาก็ชอบสนามบินตรงที่แบบมันมีต้นไม้แล้วมันอยู่ในตึกอ่ะโอ้มาถึงแล้วของจริงรอบนี้ไปดูกันว่าการเที่ยวในครั้งนี้ของเราจะสนุกสดชื่นขนาดไหนกับสีเขียวที่ถูกใจคนรักต้นไม้อย่างดิฉันขนาดนี้ตามไปดูกันเลยค่ะทุกคนดนตรีนั้นคือชีวิตจังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป